สวัสดีครับผมสกายนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการศึกษาเก็บรายละเอียดทุกดีเทลมาแล้วนะครับโอ้โหบอกได้เลยครับว่ามังกรสีฟ้าสายจู่โจมตัวนี้นี่เป็นอะไรที่วาดได้หฤโหดมากเลยนะ โอ้โหกับเจ้าตัวนี้เลยครับเบลดดันบัสเตอร์นั่นเองนะครับไอ้มาเดี๋ยวเรามาเริ่มโดยการวาดโครงเป็นทรงกลมก่อนเลยครับก็จะมีวงกลมแล้วก็มีวงรอบที่1แล้วก็รอบที่2นะครับก็ขนาดประมาณเท่ากันนะครับแล้วก็รอบที่3ก็กว้างกว่านี้นิดนึงนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะพยายามวาดให้มันกลมที่สุดเท่าที่จะกลมได้นะครับแล้วก็วงรอบที่4ก็ประมาณเท่ากับวงรอบที่3นะเนี่ยประมาณเนี้ยนี่ผมก็พยายามวาดให้มันกลมเท่าที่จะกลมได้นะแล้วก็วงรอบที่5นะครับที่จะกว้างที่สุดเลยนะนี่ให้มันใหญ่กว่าวงรอบที่4กับ5นะประมาณนี้นี่คือการร่างโครงของเบเบลดนะบอกเลยนะเบสตัวนี้นี่สมแล้วที่เป็นสายโจมตีนะแล้วก็มีความรายละเอียดดีเทลนี่ค่อนข้างจะสวยนะตัดแบ่งครึ่งหนึ่งเลยนะแล้วก็จากนั้นก็เติมนี่ครับเติมตัวเบลดไปครับมันจะเป็นแบบคล้ายๆรูปสามเหลี่ยมนะ3 มุมนี่ประมาณนี้นะดูระยะจากวงรอบที่4กับรอบที่5นะครับนี่มันจะเลยรอบที่4มานิดนึงเนี่ยใช้ตัวนี้เป็นมาตรวัดนะครับแล้วมันจะดูได้ง่ายเนี่ยตรงนี้ก็ประมาณให้มันเท่ากันระหว่างเส้นตรงกลางนะนี่ผมบางทีก็ขีดแล้วมันไม่เท่ากัน เนี่ยพยายามดูให้มันเท่ากันนะครับเนี่ยผมก็เถิบมานิดนึงนะให้มันเท่ากันให้มันสมดุลกันระหว่างซ้ายกับขวาโดยดูจากเส้นตรงกลางนะเนี่ยอันนี้ก็ลากมาเส้นเฉียงๆหน่อยนะเพราะมันจะมีอยู่3 มุมนะครับเราก็ต้องวาดไอลักษณะเนี้ยมันเหมือนเป็นเขี้ยวมังกรนะครับเนี่ยหลังจากที่ผมได้ทำการฝึกวาดเบเบลดมาหลายอันไม่รู้เพื่อนๆได้วาดมากี่อันแล้วนะโหผมวาดก็เกือบจะ10 อันแล้วหรือ10 อันแล้ววะบอกเลยนะเบเบลดนี่มันเป็นอะไรที่แบบมันสวยอ่ะพูดจริงๆเลยยอมรับเลยว่ามันดีไซน์ได้ค่อนข้างสวยมากมันดูเหมือนไม่ใช่ของเล่นเลยอ่ะมันดูมันเหมือนมันเป็นของที่เป็นงานอาร์ตสะสมอะมันเป็นเหมือนเป็นเหรียญอ่ะแล้วแต่ละอันนี่ก็ดีไซน์มาค่อนข้างจะดูสวยแล้วก็ลงสีได้สวยมากเลยผมว่าหลายคนเนี่ยน่าจะมีเบลดอย่างเงี้ยสัก2 อันนะอันนึงไว้เล่นอีกอันนึงเอาไว้เก็บอะ เพราะว่าเล่นแล้วเดี๋ยวมันถลอกนะเนี่ยมันสามารถเป็นของที่ระลึกได้ด้วยนะเนี่ยอันนี้ก็จะลากเฉียงๆหน่อยนะให้มันมีมุมเนี่ยประมาณเนี้ยอันนี้คือเส้นแบ่งตรงกลางนะเดี๋ยวเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมมุมสังเกตจากวงรอบที่3กับที่4นะดูระยะมันด้วยนะผมก็จะเอาตรงนี้เป็นเส้นแบ่งนะเพื่อให้มันง่ายนะครับคือผมวาดเบลดนี่ไม่ค่อยเหมือนหรอกแต่พยายามจะวาดให้มันคล้ายที่สุดนะเพราะผมเป็นสายลวกนะรายละเอียดดีเทลนี่ก็คือแบบไม่ค่อยถนัดเลยผมถนัดแต่วาดแบบคร่าวๆเนี่ยประมาณนี้เลยนะนี่อันนี้ก็จะเป็นวงรอบที่มันจะมีตรงเนี้ยมีดีเทลแบบเป็นกงจักรก็เว้นระยะห่างให้มันประมาณเท่ากันนะแล้วก็เติมแบบนี้ไปเอียงนิดนึงนะเนี่ยโอเคก็ประมาณนี้แหละคร่าวๆเพื่อนๆก็ไปทำให้มันสวยกว่านี้นะอันนี้ผมสเก็ตมันก็จะประมาณนี้แหละมาแล้วนี้ก็คือวงรอบที่3ฟุบมันจะเป็นเหมือนกับแผ่นใสๆเป็นเบลดแอซซิดเบลดแล้วตรงนี้ก็จะเป็นขอบวงตัวเบสมันก็พยายามให้มันดูคล้ายนะเนี่ยนี่รายละเอียดของดันบัสเตอร์นี่บางดีเทลผมก็ไม่ได้ใส่นะเพราะว่ามันแกะรอยยากมากครับสำหรับเบสสายจู่โจมตัวนี้เพราะว่าดีเทลมันไม่รู้จะเริ่มวาดจากตรงไหนเลยครับแล้วนี่ก็คือเขาเรียกว่าความยากเหมือนกันนะในตอนที่จะแกะรอยมันวาดเนี่ยมันจะมีเส้นอย่างเงี้ยเพื่อนๆค่อยๆดูตามสเต็ปนะไอ้เส้นที่ผมขนานกันนี่มันเป็นแบบคล้ายๆเป็นมุมเหลี่ยมมันผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะมันคือมุมเหลี่ยมคือเบลดมันไม่ใช่เป็นเบลดแบบแนวราบนะคือมันจะมีมุมแบบแบบที่ต่างระดับกันแต่เนื่องจากว่าเราวาดมองจากมุมบนนะมันก็เลยจะดูแบบเป็นแนวราบมันก็เลยต้องมีเหลี่ยมมุมให้เห็นนิดนึงว่ามัน
พื้นพื้นระดับพื้นอะไรเงี้ยมันจะไม่เท่ากันนะมันไม่ใช่เรียบต้องพูดว่ามันไม่เรียบอ่ะมันจะมีแบบเนินมั่งอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยผมพยายามลากให้มันเท่ากันนะอย่าเกินวงรอบที่5นะจะได้ง่ายๆเราเอาแค่ตัวฐานของมันให้มันดูคล้ายกับดานบัสเตอร์ให้มากที่สุดนะคือการวาดครั้งแรกๆครั้งที่2เนี่ยไม่มีทางเหมือนนะนี่ผมก็เคยวาดไปแล้วครั้งหนึ่งนะ ซึ่งไอ้ครั้งแรกนี่บอกได้เลยว่าโคตรมั่วไอ้ครั้งนี้นี่เราก็จะมาวาดให้มันแบบดีๆหน่อยนี่อันนี้คือแบบดีเทลแบบจัดหนักกว่าครั้งแรกนิดนึงนี่พอได้ลองวาดก็งงมุมเหมือนกันครับไอ้ที่มันมีเส้นหลายๆเส้นอย่างนี้เนี่ยคือมันเป็นมุมนะมันเป็นแบบมุมเคิร์ฟของมันอะมุมโค้งมุมเว้ามุมลึกเนี่ยตรงนี้ต้องปิดด้วยไอ้เส้นที่ผมล่างเบาๆนี่คือโค้งนะที่เป็นทรงกลมนะนี่คือโค้งนะหลังจากนี้เนี่ยคือเส้นที่เราจะใช้ดูบาลานซ์ซ้ายขวาด้วยนะครับเนี่ยด้านซ้ายเราวาดยังไงด้านขวาเราก็ต้องวาดให้มันคล้ายๆกันนะมันอาจจะไม่ทัดทีเดียวนะแต่ว่าเราต้องพยายามให้มันคล้ายกันมันจะได้สมมาตรกันเอาให้มันดูเนียนๆดูจากเส้นตรงแนวตั้งนะที่เราขีดไว้ตั้งแต่ต้นนะแล้วซ้ายขวาเราก็ดูให้มันบาลานซ์จะให้ง่ายก็วาดทางซ้ายมือก่อนนะอย่างเงี้ยวาดเสร็จแล้วทางขวามือก็ดูตามทางซ้ายเลยนะดูแบบมุมกลับกันนะแล้วเราก็จะพอดูได้รู้เรื่องบ้างอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นมุมด้านล่างนะขึ้นก่อนเลยครับเพราะว่ามันเป็นสามเหลี่ยมง่ายๆหาจุดที่มันง่ายวัดง่ายๆขึ้นง่ายๆก่อนนะเนี่ยผมก็ขึ้นด้านบนกับด้านล่างก่อนครับเพราะว่ามันดูง่ายกว่าจะได้กะระยะได้ถูกนะอันนี้ก็จะเป็นในตัว axis blade ไอตัวเบลดที่อยู่ตรงกลางครับก็จะมีเนี่ยมีหักเหลี่ยมมุมนิดนึงเนี่ยมีหักเหลี่ยมมีมุมเหลี่ยมนะสองจังหวะ2จุดหักเหลี่ยมที่1อยู่ตรงนี้นี่หักเหลี่ยมที่1หักเหลี่ยมที่2ก็เท่ากันบอกว่า เพราะผมนั่งตัวเอียงนะฉะนั้นมันการกะระยะนี่ผมก็อาจจะมั่วไปนิดนึงนะอย่าใส่ใจนะเพื่อนๆก็ไปทำให้มันตรงได้นะเนี่ยเหมือนจะมั่วไงไม่รู้เนี่ยให้มันดูประมาณใกล้เคียงกันนะเสร็จแล้วก็เติมเขาเรียกว่าอะไรนะเคิร์ฟความลึกความลายเนี่ยมันเป็นเส้นประมาณเนี้ยมันก็คือจะเป็นเส้นโค้งเคิร์ฟโค้งเว้านะครับจะเติมไม่เติมก็ได้นะแล้วแต่นะแต่ว่าผมเติมเพื่อให้มันดูเฟี้ยวแล้วก็มีร่องเอาไว้ให้ตัดเส้นนะก็ขีดอย่างนี้เลยนะง่ายๆโอเคต่อไปเราก็จะวาดตัวเบลดมันละเบลดมันก็ขึ้นจากมุมตรงนี้เลยนะแล้วก็ตัดเหลี่ยมออกมาตรงนี้นี่มุมที่2เนี่ยแหลมเฟี้ยวมาตรงนี้ให้มันเท่าประมาณอันนี้ก็จะวกเข้ามานี่แค่นี้ยาวขึ้นไปนิดนึงเดี๋ยวตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆงงมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะนี่ก็ลากให้มันใกล้ๆกับเส้นตรงนี้แล้วก็ค่อยเคิร์ฟออกไปดีเทลนิดหน่อยแล้วก็โค้งให้ดูเส้นที่ผมลากย้ำๆเป็นสำคัญนะครับฟืบแหลมชึดขึ้นมาแล้วก็เอียงเข้ามานี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นขอบอีกชั้นหนึ่งปึ๊กแล้วก็เชื่อมกับตรงนี้อันนี้ก็เป็นเหลี่ยมมุมมันนี่แค่นี้เราก็ได้ด้านข้างแล้วอีกข้างหนึ่งก็ทำคล้ายๆกันนะ
สัดส่วนของเบลดตัวนี้จะเป็นยังไงอย่าเพิ่งไปสนใจนะขอให้มันลักษณะดูกลมๆก่อนก็พอนะพอเราเริ่มรู้วิธีการขึ้นโครงการล่างโครงแล้วก็ดีเทลของมันแล้วนะเวลาเราไปวาดครั้งที่3ครั้งที่4จะง่ายขึ้นและจะสวยยิ่งกว่าเดิมนะครับอันนี้คือยังมึนๆนะครับ เอาประมาณตรงนี้นี่ถ้าไม่มั่นใจว่าจะบาลานซ์กันก็เนี่ยแต้มจุดดูเลยนะเราจะได้วาดได้ใกล้เคียงที่สุดนะซ้ายกับขวาเนี่ยอันนี้ก็มาอย่างนี้โชบตัดเหลี่ยมแล้วก็ลากเชื่อมโค้งเข้าไปแล้วก็มีด้านนอกแหลมๆอย่างนี้โอเคอย่างเท่คือเบลดนี่มันเหมือนกับตาสัญลักษณ์นะเอาจริงๆมันสวยมากอ่ะมันดูแล้วมันไม่ใช่ของเล่นเลยอ่ะรู้สึกมันปิดเกินไปเนี่ยประมาณนี้โอเคก็พอถูถ่ายครับอันนี้มาต่อไปเราก็วาดแต่ตัวที่อยู่ในล็อกชิปกันนะครับนั่นก็คือดรานบัสเตอร์เนี่ยเป็นมังกรสีฟ้านี่เติมเขี้ยวไปแล้วก็ตรงนี้จมูกนี่รูจมูกแล้วต่อไปก็ตาแหลมๆแล้วก็เขามันอาจจะวาดยากนิดนึงนะเพราะตัวมันเล็กนะถมฟันให้ดำเลยครับมังกรฟันดำ นี่ประมาณนี้นี่แล้วก็พ่นไฟอยู่นะอันนี้ก็จะเป็นฟันล่างกรามล่างแล้วก็มีพ่นไฟกลมๆฟันก็สีดำสักหน่อยนึงแล้วก็ไฟฟึบนี่ประมาณนี้โอ้โหแค่นี้เราก็เห็นถึงมังกรดานบัสเตอร์ที่แข็งแกร่งแล้วดานบัสเตอร์ไฟร้อนแรงอหังการด้วยเยลโล่เคลือบความร้อนแรงลุกโชนท่วงชัชวาลด้วยออเรนจ์แบบจุกๆมังกรฟ้าดานบัสเตอร์สีสดแสบสันสุดๆทะลุองศาประหลอดใช้ไลบูชุบเบลดให้เดือดผสมเจดเพิ่มความบรรลัยกันให้เบลดขึ้นเอ็กซ์ตรีมไลน์ได้อย่างรวดเร็วแม่นยำแล้วเลงอัลต้ามารีนอีกเฉดเพิ่มมิติมังกรทะยานฟ้าไหลคู่ต้านเบลดให้เกรดมังกรงดงามใช้บูขัดอุดรูรั่วให้หมดปาดบูเกรขัดเบลดให้เงาคมกริบเหมือนขัดจรวดให้ปุ้งปรี๊ดระบายแต้มสีดำให้มังกรบัสเตอร์มีความน่าเกรงขามอย่างที่สุดโคตรเท่เว้ย